และแล้วเราก็มาถึงคลิปสุดท้ายแล้วนะคะของเวิร์กช็อปนี้ป้ายพิธีสักการะสมเด็จพระนั่งเกล้าพาร์ท 3 พาร์ท 3อีกนิดเดียวค่ะจะจบแล้ว 5 4 3 2 1
เจอกันคลิปหน้า หากมีข้อสงสัยอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้คลิป ฝากกด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปอัปโหลดใหม่ๆค่ะ Channel ดูแล้วฟิต and Privacy Graphic จ๊ะเอมีสติกเกอร์ดุกดิ๊กน้องใส่ลายให้ดาวน์โหลดกันที่ใต้คลิปกันด้วยนะจ๊ะ